ในขณะที่ชาวเมืองเนเปิลส์อิตาลี3 ล้านคนใช้ชีวิตอยู่ใต้ผืนดินของพวกเขามีภูเขาไฟที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อภูเขาไฟคัมปีเฟลเกรไม่ได้มีลักษณะเหมือนภูเขาไฟทั่วไปแต่ซ่อนตัวใต้พื้นที่อยู่อาศัยร้านอาหารและสถานบันเทิงของผู้คนนับแสนมันไม่เพียงแต่แอบซ่อนตัวอย่างแนบเนียนแต่ยังทรงพลังมากกว่าภูเขาไฟวิสูเวียสที่ทำลายเมืองปอมเปอีโบราณถึง10 เท่าติดตามเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาหลักฐานภัยพิบัติในอดีตและเทคโนโลยีที่ใช้คลื่นเสียงทะเลตรวจจับมวลหินหลอมเหลวใต้พิภพในคัมปีเฟลเกรมหาภัยใต้เงามืดเนเปิลส์เมื่อนึกถึงภูเขาไฟภาพแรกที่ปรากฏในใจทุกคนคือภูเขารูปทรงกรวยอย่างวิสูเวียสที่ตั้งตระหง่านท้าทายชาวเนเปิลส์แต่น้อยคนจะรู้ว่าภัยอันตรายที่แท้จริงซ่อนตัวอยู่อีกด้านหนึ่งของเมืองในพื้นที่ที่เรียกว่าคัมปีเฟลเกรภูเขาไฟนี้ไม่มีรูปทรงกรวยให้เห็นไม่มีปากปล่องชัดเจนแต่เป็นแอ่งยุบตัวขนาดใหญ่ที่เรียกว่าแคลเดราซึ่งกินพื้นที่กว้างถึง 12.8 กิโลเมตรปกคลุมพื้นที่อยู่อาศัยของผู้คนนับแสนนักธรณีวิทยาคริสแจ็คสันอธิบายว่าสิ่งที่สังเกตเห็นได้จากมุมสูงคือแนวสันเขาโค้งชัดเจนที่ทอดยาวไปตามแนวชายฝั่งอ่าวเนเปิลส์ซึ่งเป็นลักษณะของปากแคลเดราอันกว้างใหญ่การศึกษาทางธรณีวิทยาเผยให้เห็นว่าแคลเดราของคัมปีเฟลเกรเกิดขึ้นเมื่อ 15,000 ปีก่อนจากการปะทุครั้งใหญ่พื้นที่นี้เดิมเป็นที่ราบแต่มีแมกมาจำนวนมหาศาลอยู่ลึกลงไปใต้ดินเมื่อแมกมาเคลื่อนตัวขึ้นสู่พื้นผิวและปะทุอย่างรุนแรงได้ทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่ไว้ใต้ดินส่งผลให้พื้นที่ยุบตัวลงกลายเป็นหลุมยักษ์หรือแคลเดรานักธรณีวิทยาจูเซปเป้มาสโตรโลเรนโซกล่าวว่าทางธรณีวิทยาสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตซึ่งนี่คือคำเตือนที่น่ากลัวสำหรับชาวเนเปิลส์ในปัจจุบันใต้ถนนในใจกลางเมืองเนเปิลส์มีเครือข่ายอุโมงค์แคบๆที่ถูกขุดด้วยมือเมื่อหลายพันปีก่อนเพื่อนำวัสดุก่อสร้างมาใช้ในเมืองปัจจุบันอุโมงค์เหล่านี้เป็นแหล่งข้อมูลล้ำค่าเกี่ยวกับการปะทุของภูเขาไฟในอดีตมาสโตโรเรนโซกล่าวขณะสำรวจชั้นหินสีเหลืองใต้ดินว่าเขาพบหินเนเปิลส์เยลโล่พัฟใต้ดินเนเปิลส์ซึ่งมีหินชนิดนี้หนาหลาย10 เมตรเนื้อหินเป็นผงละเอียดซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของการไหลของกระแสไพโรคลาสติกในเมืองปอมเปอีกระแสไพโรคลาสติกที่ฆ่าชีวิตผู้คนกว่า 1,000 คนทิ้งชั้นเท่าฐานหนาเพียงกว่า1 นิ้วไว้เบื้องหลังแต่ที่นี่ใต้ใจกลางเมืองเนเปิลส์ความหนาของชั้นเท่าฐานมากถึง300 ฟุตมาสโตโรเดนโซอธิบายว่าการปะทุครั้งนี้ใหญ่กว่าการปะทุปอมเปอีปี79ประมาณ10 เท่าหากการปะทุแบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นในอนาคตผู้คนและอาคารทั้งหมดในเนเปิลส์จะถูกฝังใต้เท่าฐานหนาหลายร้อยเมตรและไม่มีสิ่งใดต้านทานการปะทุแบบนี้ได้นักวรรณคดีเควินดิคัสผู้ศึกษาซากปรักหักพังของปอมเปอีเตือนว่าแม้แต่การปะทุขนาดเล็กกว่าก็นำความตายมาอย่างรวดเร็วและโหดร้ายเขาอธิบายถึงรูปหล่อปูนบาสเตอร์ของเหยื่อในการปะทุว่าเห็นได้ชัดว่าบุคคลนี้ตายในท่านอนหงายแต่แขนและขายกขึ้นทำไมถึงเป็นเช่นนี้นี่เรียกว่าอาการกล้ามเนื้อเกร็งหลังตายมักเกิดในบรรยากาศที่ร้อนจัดกระแสไพโรคลาสติกสามารถมีอุณหภูมิสูงหลายร้อยองศาฟาเรนไฮต์ทำให้เหยื่อตายทันทีในท่าบิดเกร็งเป็นภาพที่น่าสยดสยองของพลังทำลายล้างที่อาจเกิดขึ้นอีกครั้งที่เมืองปัวซูโอลีเมืองใหญ่ที่สุดในแคลเดราของคัมปีเฟลเกรซากตลาดโรมันโบราณได้เผยความลับที่น่าตกใจคริสโตเฟอร์คิวเบิร์นชี้ให้เห็นร่องรอยบนเสาหินอ่อน3 ต้นคุณจะสังเกตเห็นว่าที่ความสูงประมาณ 10-20 ฟุตจากฐานเสาทั้ง3มีรูเล็กๆเต็มไปหมดรูเหล่านี้เกิดจากหอยแครงที่ชอบเจาะเข้าไปในหินอ่อนเพื่อสร้างอาณานิคมหอยแครงเหล่านี้ไม่สามารถมีชีวิตอยู่บนบกได้พวกมันอาศัยอยู่ในทะเลเท่านั้นนั่นหมายความว่าเสาเหล่านี้ต้องเคยอยู่ใต้น้ำมาก่อนคิวเบิร์นอธิบายว่าระดับน้ำทะเลเปลี่ยนแปลงเพียงไม่กี่ฟุตนับตั้งแต่สมัยโรมันมีเพียงคำอธิบายเดียวที่เป็นไปได้นั่นคือพื้นดินทั้งหมดนี้ต้องจมลงสู่ทะเลและกลับขึ้นมาอีกครั้งอย่างน้อย1 ครั้งนับตั้งแต่สมัยโรมัน
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพื้นดินในแคลเดรามีประวัติการยกตัวและยุบตัวและการปะทุมักเกิดตามช่วงที่พื้นดินยกตัวอย่างรวดเร็วติซิอาน่าวาโนริโออาศัยอยู่ชานเมืองโปซูโอลีในช่วงปี 1982 เธอเล่าถึงความโกลาหลที่เกิดขึ้นเมื่อพื้นดินเริ่มยกตัวอย่างรวดเร็วสิ่งแรกที่ใช้การไม่ได้คือท่าเรือเพราะการยกตัวของพื้นดินพื้นทะเลตื้นเขินมากจนเรือข้ามฟากไม่สามารถเทียบท่าได้ในช่วง2 ปีต่อมาพื้นดินยกตัวขึ้นเกือบ6 ฟุตจากนั้นแผ่นดินไหวก็เริ่มขึ้นวานโนริโอเล่าว่าวันที่1 เมษายนปี 1984 แผ่นดินไหวกว่า500 ครั้งในคืนเดียวที่เมืองโปซูโอลีเกรงว่าสิ่งเลวร้ายจะเกิดขึ้นทางการจึงอพยพประชาชนออกจากเมืองส่งผลให้ปัวซูโอลีกลายเป็นเมืองผีในชั่วข้ามคืนแต่สิ่งที่น่าแปลกคือการปะทุไม่เคยเกิดขึ้น2 ปีต่อมาผู้คนได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้แต่คำถามใหญ่ยังคงอยู่ทำไมคัมปีเฟลเกรจึงไม่ปะทุวาโนริโอซึ่งปัจจุบันเป็นนักธรณีฟิสิกส์กำลังพยายามหาคำตอบโดยสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอสงสัยมาตลอดทำไมสถานที่แห่งหนึ่งจึงทนต่อการเปลี่ยนแปลงและการเสียรูปที่ยาวนานและรุนแรงได้1 ไมล์ใต้พื้นผิวของแคนเดราคัมปีเฟลเกรมีชั้นหินแข็งที่เรียกว่าหินฝาครอบหรือแคปร็อกหินชนิดนี้อาจมีคำอธิบายว่าทำไมพื้นดินจึงยกตัวและยุบตัวมากโดยไม่มีการปะทุเกิดขึ้นวานโนริโอใช้ห้องทดลองพิเศษจำลองสภาวะความร้อนและความดันใต้พื้นดินพร้อมทั้งทดสอบความเครียดสุดขีดกับตัวอย่างหินสิ่งที่เธอค้นพบคือหินไม่ได้แตกหรือพังทันทีแต่มันโค้งงอได้โดยหินฝาครอบสามารถทนต่อระดับความเครียดสูงได้แต่ยังแสดงพฤติกรรมยืดหยุ่นจากรูปทรงระฆังนี้ซึ่งหมายความว่าหินนี้ไม่เปราะนี่อาจอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในปัวซูโอลีในช่วงทศวรรษที่ 1980 แมกมาเริ่มเคลื่อนตัวสู่พื้นผิวความร้อนทำให้ของเหลวใต้ดินขยายตัวดันหินฝาครอบขึ้นด้วยความยืดหยุ่นมันจึงโค้งงอขึ้นด้านบนสร้างความเครียดและเริ่มแตกร้าวทำให้เกิดแผ่นดินไหวแต่มันไม่ได้แตกร้าวอย่างสมบูรณ์ยังคงสามารถต้านทานแรงดันและป้องกันการปะทุได้วานโนริโอสงสัยว่าทำไมหินฝาครอบจึงมีความแข็งแรงผิดปกติเช่นนี้เมื่อมองผ่านกล้องจุลทรรศน์กำลังสูงเธอประหลาดใจที่พบบางสิ่งที่ไม่ควรมีในหินมีเครือข่ายของเส้นใยที่ถักทอเข้าด้วยกันการค้นพบเส้นใยนี้น่าสนใจมากเพราะเส้นใยพันกันหรือถักเป็นเปียเหมือนเส้นใยในเชือกวานโนริโอคิดว่าเส้นใยคล้ายเชือกเหล่านี้เป็นความลับของความแข็งแรงของหินฝาครอบเพราะเธอเห็นลักษณะเดียวกันในวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นที่มีชื่อเสียงด้านความทนทานนั่นคือคอนกรีตโรมันความแข็งแกร่งของคอนกรีตโรมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่สิ่งก่อสร้างของพวกเขายังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้แข็งแกร่งและทนทานกว่าคอนกรีตสมัยใหม่เป็นวัสดุก่อสร้างหลักของชาวโรมันและส่วนผสมลับในคอนกรีตโรมันคือเท่าภูเขาไฟเรียกว่าบัวซูโอลานาซึ่งขุดในคัมภีร์เฟลเกรชาวโรมันนำมาผสมกับส่วนผสมอื่นๆเพื่อทำคอนกรีตความแข็งแรงของหินฝาครอบอาจป้องกันการปะทุของคัมภีร์เฟลเกรในช่วงทศวรรษที่ 1980 แต่ความแข็งแรงนี้ยังเป็นอันตรายอีกด้วยการทำให้หินฝาครอบแตกร้าวสมบูรณ์ต้องใช้แรงมหาศาลซึ่งจะส่งผลให้เกิดการปะทุที่รุนแรงมากวานโนริโอกล่าวว่าการมีหินฝาครอบที่มีความแข็งแรงและความยืดหยุ่นสูงอาจเป็นทั้งพรและคำสาปในเวลาเดียวกันปัจจุบันหินฝาครอบของคัมภีร์เฟลเกรกำลังอยู่ภายใต้ความเครียดอีกครั้งตั้งแต่ปี 2005 พื้นดินเริ่มยกตัวขึ้นจากทะเลและนักวิทยาศาสตร์คิดว่าหินฝาครอบป้องกันกำลังอ่อนแอลงที่พิชเชียเรลลี่มีการเปลี่ยนแปลงในก๊าซที่ปุดขึ้นมาจากแมกมาของคัมภีร์เฟลเกรจิโอวานนีคิโอดินีนักธรณีฟิสิกส์อธิบายว่าก๊าซแรกที่ถูกปล่อยออกมาคือคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนใหญ่หลุดออกไปแมกมาจะเริ่มปล่อยน้ำหรือไอน้ำเพิ่มขึ้นไอน้ำคือจุดอ่อนของหินฝาครอบเพราะเมื่อไอน้ำควบแน่นเป็นน้ำจะปล่อยความร้อนปริมาณมากซึ่งจะเริ่มทำให้หินแตกร้าวคิโอดินีอธิบายว่าหินที่ปกคลุมแมกมาจะอ่อนแอลงจึงอาจส่งเสริมให้เกิดการปะทุเป็นหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเนเปิลส์และผู้อยู่อาศัย3 ล้านคนหอสังเกตการได้เพิ่มประสิทธิภาพระบบเตือนภัยล่วงหน้าโดยติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มเติมทั่วแคลเดราฟรานเชสกาเบียงโกจากหอสังเกตการเวซูเวียโนอธิบายว่าเรามีเซ็นเซอร์วัดการเปลี่ยนรูปของพื้นดินวัดความผิดปกติของแรงโน้มถ่วงวัดกิจกรรมทางเคมีธรณี
อุณหภูมิของช่องระบายก๊าซและอื่นๆหากมีความผิดปกติมากก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นว่าการปะทุกำลังใกล้เข้ามานักวิทยาศาสตร์กำลังจะเพิ่มเครื่องตรวจจับใหม่ที่ชาญฉลาดเข้าสู่ระบบเตือนภัยล่วงหน้าซึ่งจะให้การป้องกันที่ไม่เหมือนใครแก่เนเปิลส์เป็นความคิดของลูคาเดอซีนาเพื่อดูว่าภูเขาไฟกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างไรลึกลงไปใต้ดินเขาใช้คลื่นเสียงรบกวนที่ทะเลสร้างขึ้นตลอดเวลาซึ่งมีอยู่แล้วและทำงานตลอด24ชั่วโมง7วันต่อสัปดาห์เพื่อมองเข้าไปในภูเขาไฟได้เมื่อทะเลซัดเข้าหาชายฝั่งมันสร้างคลื่นเสียงซึ่งแพร่กระจายผ่านพื้นดินโดยการวัดความเร็วของคลื่นลูคาสามารถบอกได้ว่ามันกำลังพบกับวัสดุชนิดใดหากเคลื่อนที่เร็วแสดงว่ากำลังผ่านหินแข็งแต่ถ้าช้าลงมีแนวโน้มว่ากำลังผ่านของเหลวเช่นแมกมาการวัดความเร็วของคลื่นต่างๆที่ข้ามแคลเดราลูคาได้สร้างภาพ3มิติของสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้คัมภีร์เฟลเกรโดยเขารวบรวมข้อมูลถึง3ปีและสิ่งที่ได้คือแผนที่ที่พบบริเวณวงกลมซึ่งมีความเร็วต่ำและความเร็วต่ำหมายความว่าน่าจะมีของเหลวร้อนอยู่ในบริเวณนี้ซึ่งอาจจะเป็นแมกมาเป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์สามารถเห็นว่าของเหลวร้อนอยู่ที่ใดทั่วทั้งแคลเดราแต่เพื่อให้รู้ว่าการปะทุกำลังจะเกิดขึ้นลูคาต้องสามารถเห็นว่าแมกมาและของเหลวร้อนกำลังลอยขึ้นสู่พื้นผิวหรือไม่สำหรับรายละเอียดระดับนั้นเขาจะต้องขยายเครือข่ายเมื่อระบบนี้ทำงานเนเปิลส์จะเป็นเมืองแรกในโลกที่สามารถติดตามการเคลื่อนไหวเหล่านี้แบบเรียลไทม์เรื่องราวของคัมภีร์เฟลเกรสะท้อนการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติเมืองเนเปิลส์ยืนอยู่บนความเสี่ยงเดียวกับที่เคยทำลายปอมเปอีกว่า 2,000 ปีก่อนแต่ด้วยเทคโนโลยีและความเข้าใจที่ก้าวหน้ามนุษย์อาจมีโอกาสชนะการแข่งขันกับเวลาครั้งนี้ความปลอดภัยไม่ได้อยู่ที่การหยุดภูเขาไฟแต่อยู่ที่การอ่านสัญญาณและตอบสนองอย่างทันท่วงทีแม้จะอยู่ท่ามกลางภัยคุกคามเราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันได้ด้วยการเข้าใจติดตามและเตรียมพร้อมเพราะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงพลังของธรรมชาติได้แต่ความรู้และเทคโนโลยีกำลังให้โอกาสที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของเมืองทั้งเมืองและผู้คนนับล้าน